บางคนบอกว่าเธอหายไปแต่ความจริงคือเธอยังอยู่ที่เดิมแค่ไม่อยากพูดไม่อยากยิ้มไม่อยากอธิบายมันไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูดแต่มันคือไม่มีใครฟังจริงๆเลยเงียบไว้ตรงนั้นจนกลายเป็นความเงียบที่ไม่มีใครเดินเข้าไปหาอีกและในเงียบนั้นเธอยังอยู่เธอยังรู้ตัวเธอไม่เคยหายไปเลย